สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอแรกของช่อง DIY BIY CIY ช่องนี้เป็นพื้นที่ที่เราได้แบ่งปันแพชชั่นเกี่ยวกับงาน DIY ทุกอย่างตั้งแต่การซ่อมแซมและตกแต่งบ้านไปจนถึงการสร้างเฟอร์นิเจอร์ทำงานศิลปะและลองทำงานคราฟต์หลายรูปแบบนี่คือบ้านของเราบ้านหลังนี้เราตั้งใจว่าจะใช้เป็นที่ทดลองงานตกแต่งต่อเติมและ DIY ด้วยตัวเองทั้งหมดปีนี้เป็นปีที่ 6 ที่เราอาศัยอยู่ที่นี่บ้านของเราเริ่มเกิดปัญหาผนังบ้านส่วนชายขอบเกิดสีลอกหลุดล่อนเป็นแผ่นมีคราบทำให้ดูไม่สวยงามสีที่ลอกตรงจุดนี้เกิดจากฝนความชื้นและการทาสีรองพื้นไม่ดีทำการแก้ไขหลายรอบแล้วแต่ยังไม่หายขาดครั้งนี้เลยเลือกการปูกระเบื้องทับผนังเก่าเพื่อความสวยงามและใช้งานได้ยาวๆ DIY ง่ายๆทำเองได้ไม่ต้องจ้างช่างถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะสเต็ป 1 เตรียมพื้นผิวผนังเก่าเริ่มต้นด้วยการใช้เกลียงหรือแปรงลวดขูดสีที่ลอกออกให้หมดจากนั้นขจัดคราบสกปรกออกด้วยน้ำยาทำความสะอาดพื้นผิวควรเลือกน้ำยาให้เหมาะสมกับชนิดของคราบและวัสดุผนังคราบทั่วไปใช้ผ้าหรือฟองน้ำชุบน้ำยาแล้วเช็ดทำความสะอาดคราบเฉพาะจุดใช้แปรงสีฟันหรือฟองน้ำขัดเบาๆบริเวณที่มีคราบสกปรกขั้นตอนสุดท้ายของการเตรียมพื้นผิวล้างออกด้วยน้ำสะอาดเพื่อขจัดคราบน้ำยาทำความสะอาดที่ตกค้างแล้วจึงทิ้งพื้นผิวให้แห้ง 2-4 ชั่วโมงก่อนการเริ่มปูกระเบื้องสเต็ป 2 การผสมปูนกาวและการปูกระเบื้องปูนที่ใช้ควรเป็นปูนกาวสำเร็จรูปสำหรับปูกระเบื้องโดยตรงเพราะปูนจะมีคุณสมบัติการยึดเกาะพื้นผิวได้ดีกว่าปูนธรรมดาทำให้การทำงานสำหรับมือใหม่ง่ายมากยิ่งขึ้นอัตราส่วนการผสมน้ำให้ดูที่บนถุงของผลิตภัณฑ์ทำการผสมปูนกาวกับน้ำให้เข้ากันโดยใช้เกลียงให้เป็นเนื้อเดียวกันหรือใช้หัวปั่นปูนร่วมกับสว่านไฟฟ้าก็จะทำให้การผสมได้เนื้อปูนละเอียดมากขึ้นใช้เกลียงปาดปูนกาวให้ทั่วผนังทีละส่วน
จากนั้นใช้เกลียงหวีปาดเว้นร่องให้เสมอกันวางกระเบื้องกดให้แน่นหรือใช้ค้อนยางเคาะเบาๆใส่ตัวเว้นร่องระหว่างแผ่นให้เท่ากันก่อนการปูกระเบื้องทุกครั้งควรหาแนวและระดับที่จะปูแผ่นกระเบื้องสามารถใช้เลเซอร์วัดระดับไม้ฉากหรือขึงเอ็นตามความเหมาะสมเพื่อให้กระเบื้องเรียงตัวอยู่ในแนวเดียวกันเพื่อความสวยงามหลังจากทำการปูกระเบื้องแถวบนจนเสร็จเรียบร้อยวันนี้เราจะมาหาความสูงของกระเบื้องแถวล่างกันเมื่อได้ความสูงที่ต้องการถึงเวลาที่เราจะทำการตัดกระเบื้องกันแล้วนี่เป็นครั้งแรกของเราในการใช้เครื่องตัดกระเบื้องเครื่องนี้ใช้งานง่ายทีเดียวรอยตัดที่ได้ค่อนข้างเรียบและดูสวยงามมาเริ่มปูกระเบื้องแถวล่างให้เสร็จงานกันดีกว่าเมื่อปูกระเบื้องเสร็จแล้วควรปล่อยให้แห้งประมาณ 24 ชั่วโมงก่อนทำการยาแนวสเต็ป 3 การลงปูนยาแนวผสมปูนยาแนวกับน้ำให้เข้ากันตามอัตราส่วนที่แสดงไว้บนถุงของผลิตภัณฑ์ทำการผสมไปเรื่อยๆจนส่วนผสมมีความเหนียวเข้ากันดียาแนวที่เหมาะแก่การใช้งานควรข้นไม่เหลวจนไหลเราเริ่มลงยาแนวโดยใช้มือเพราะคิดว่าพื้นที่ไม่เยอะและไม่อยากให้เลอะเทอะมากแต่วิธีที่ถูกต้องควรใช้เกลียงยางปาดเฉียงกับร่องกระเบื้องเพื่อให้ยาแนวเต็มร่องเช็ดกาวยาแนวออกจากกระเบื้องด้วยฟองน้ำหมาดๆ 10-20 นาทีก่อนที่จะแห้งสนิท ท
ทิ้งไว้ให้แห้งประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วทำความสะอาดกระเบื้องด้วยผ้าสะอาด ผลลัพธ์ที่ได้เป็นที่น่าพอใจมาก ตรงนี้เป็นแนวต่อที่ลงปูนยาแนวไว้ คิดว่าดูกลมกลืนกับร่องกระเบื้อง การ DIY ครั้งนี้ถือว่าสำเร็จไปได้ด้วยดี เรารู้สึกมีความสุขกับผนังใหม่ ปูกระเบื้องด้วยตัวเองไม่ใช่เรื่องยาก คุณก็ทำได้ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ